สวัสดีพี่น้องสวัสดีคอยอย่างขนาดนี้สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮากะหลังจากมาแต่วัดเนาะจะพูดได้นะฉันจะหัวขวัญไม่ได้กับคลิปมันเนี่ยจะว่าฉันจะหัวขวัญเธอนี่แหละหลังจากมาแต่วัดเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮากะออกมาซอยเบียเพื่อนดีเพื่อนพี่น้องเสียแต่ว่าเขาเจ้าอันเขาเธอก็เฮ็ดศาสนาคริสเนี่ยเป็นสุอันเธอเบาหน่อยซะเนาะมาโผล่เสียวหาพี่น้องบ่ได้โผล่กันจักปีเฮ้ยหา6 ปีตั้งบ่ได้โผล่กันหา6 ปีตั้งแต่เรียนจบม.7บ่ได้โผล่กันถ้าก็ได้มาโผล่กันเขาติดตามมันจบเรียนจบแต่ม.7ถ้าก็ได้มาโผล่กันถ้าก็ได้มาโผล่หมู่ไปเรียนจบแล้วก็ไปคนละที่คนละบอนเลยเนาะบ่ได้โผล่กันต่างคนต่างไปเรียนผู้ได้ยังสูตรค่ะสูตรแต่บ่ชุดลูกติดโชว์โสดเด้อพี่น้องเพิ่นว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องของลูก2 คนโสดลูก2พุ่นนะเขาเรียนสลีก็โสดมื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องมานั่งอยู่เนี่ยตากลมเย็นมื้อนี้ก็นั่งกอดกันอยู่มันหนาวกินเอาตำหูมาส่งเขากับสิทาบรรยากาศให้พี่น้องในขวบมันสิขวมใส่แล้วคือเลยหลงผ่านเลยมันกี่ไร่กับตัดเอาเลยตัดเอาไม่นะฉันจะเอาเข้าเลยเอาดีๆนะมันจะฟังง่ายเพื่อนฉันคนนี้เป็นคนตลกนะจ้าเป็นคนตลกนะคะทุกคนพี่น้องบรรยากาศอยู่ในเรือนครัวพากันเห็ดอยู่เห็ดกินน้องก็มาซอยกันหลายคนลงไปเบิ่งปิ่งหมูเบิ่งแกงหน่อไม้กันเด้ออันนี้แกงหน่อไม้ก่อนนะคะอันนี้แกงหน่อไม้นะพี่น้องหมอบางใหญ่เป็นตาแสบใหญ่แต่หมอแต่ว่าน้ำไม้บ่หลายแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องก็มาดึงว่าพ่อเนี่ยก็เลยเนาะพี่น้องปีงซีอันนี้ก็ปีงซีนหมูเนาะเหลืองๆเป็นตาแสบเนาะพี่น้องมันแกงเห็ดมันหย่ออยู่มันเหมือนปลาไปเดี่ยวดึงหัวหน่อยนะเขาเล่นมาพ่อเลยคนเราคนหนึ่งหัวหน่อยสิซื้อไข่กวนค่ะแม่มานั่งโดดเขาแน่เมนูเรากับสิมีปีกหมูตำหมูหุงเนาะไว้ขับแขกตอนนี้เขาจะกำลังมาแต่คุดขุมเจเกิดที่ทำอะไรแกงหน่อไม้น้อยเดียวนี่แกงหน่อไม้ตอนนี้พี่น้องเขาจะกำลังมาแต่คุดขุมเนาะเพราะว่าพังเพราะว่าศาสนาเขาจะมีแต่พังเอาเนาะพี่น้องแม่ขั่วกันหลายๆสบายดีอาจารย์ทั้งสองเด็กแม่ในเรื่องจงไห้เนาะบรรยากาศป้าเหรอยี่ทงไงทงหน้าบรรยากาศดีๆพี่น้องลมหนาวป้ากันนั่งคดกอดจอดอยู่นั่งคดกอดจอดมันหนาวเนี่ยว่าเขาอยากเป็นตะกินเพื่อนเลี้ยงขังเนาะแซ่บบ่เป็นตะแสบเอาบ่เลี้ยงขับไม่ใส่ก็น้อยไม่ยืนไก่ไผ่ให้ยังอื่นพี่น้องไม่ได้กินแกงไหมลืมเอิญไม่ว่างเลยก็ไปนั่งนี่เด้อแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องไม่ได้กินเลยก็เหรออยู่นี่ค่ะดีกินอยู่ในเฮือนครัวกินกับเพื่อนสาวมาเด้อพี่น้องเด้อกินกับหมูสุดที่หักวันนี้บ่ได้พอกัน4 ปีเด้อพี่น้อง
ถ้าบ้านหาหอยเป็นก็สิหัวหอยของที่ปีเข้าไปอยู่ซะตอนนี้กำลังกินแกงใหม่พี่น้องมาเด้อพี่น้องกินแกงใหม่ตีชิ้นอยู่ในเงินขวดเลยพี่น้องเอาคอนเทนต์นี้ถ่ายกับหมูเด้หมูเสลือกตื่นนั่นนี่จองหมูบริโภคกันหาปีแกงหน่อไม้น้อยเดียวแต่ว่าแซ่บทำมันร้ายแล้วแซ่บเธอนั่งบอกเนี่ยตอนนี้ก็5 นาทีปอกมะคุงปอกมะฮุงเนาะพี่น้องไหวต่ำขำแขกขำคนตอนนี้เขาก็เป็นมือเกาะมันมีคนจับให้จากหน่อยสิพานซอยเจ้าเพิ่นพานมะคุงนี่แล้วเราไม่จับเกาะในบาทนึงตัวเห็นเป็นหนึ่งข่าวเหรอเพื่อนขอเป็นแบบนี้เลยสิหนึ่งข่าวอีกวันนึงอันนั้นก็พันจับกบพันหลังหนึ่งเลยกับเมื่อเอาไปแล้วกำลังสิทามว่าใครไม่มี2 คนก็ทำเลย ป้าหมูหุ่มได้เสียเนี่ยเพื่อนมันเป็นตะแสบมันไม่ซุกหรอบอกจะต่ำแสบมันได้โป๊กกันแล้วเนี่ยขึ้นแน่นะบอลูนี่ขึ้นแน่น่ะกดมันจะจับอะไรโซนะอันนี้ตั้งไม่เอามาดูบาทหนึ่งบาทหนึ่งก็พอแต่ใจแห่งนี้ให้มึงก่อนแต่อยากอันติดตามตลอดยิ้มเด้อคือเช้าปาดมะฮุ่งโสดอยู่บ่นี่โสดเบิดแล้วของโสดเบิด3ท่านนี่เม็ดเขาเนาะเม็ดน้อยๆเขาดำเลยมุมดำแห้งรอสวยอยู่มุมก็หนาๆทานอันนี้เพิ่มทานน่ะของเทกับมีถ้าอยากซื้อมาแต่เหลืองลายนี้เนาะ
เพราะมันเลือดลูกออกดิ เฮ็ดยังดิเสร็จโอ้ยโดยเดียวนี่ เพื่อนเพื่อนนั่นเหยียบเพื่อน เป็นยังไงเว้ยตีเจ็บเลยค่ะถ้าสะกดตี ตีนเป็นบาปอะ โดยเดียวลูกเจ็บเลยโอ้จะมีบอกอิน ใน ตื่น เว เต้น ลาแห่งสารไว้ตรงนี้ในเวลาแห่งสารแยกจากกันเสร็จแล้วขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกข้าพเจ้าเถิดในเวลาต้องทรมานบาดบัดย่านหัวขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกข้าพเจ้าเถิดขอพระองค์พายอแซคำแสนนี้ไปถึงที่พักอาศัยนิรันดรเขาได้หนีจากเรือนก่อนเขาได้จำเริญชีวิตในแผ่นดินนี้ขอพระองค์ต้อนรับเขาอยู่ท่ามกลางบรรดาผู้ที่เจริญชีวิต น่าจะหอดก็ได้ ส่วนพวกข้าพเจ้ายังคงสร้างโลกนี้ก็เพื่อยั่งยืนว่าสายสัมพันธ์แห่งความรักที่พวกเราได้มีต่อกับยอแซคำแสนผู้ลงรับนี้ก็ได้ถือตัดขาดย้อนความตายก็เพื่อให้พวกเราระลึกไปว่าพระองค์ก็ได้ลืมคุณงามความดีต่างๆที่เขาได้กระทำตลอดไปนี้และเพื่อขอพระองค์โปรดต้อนรับเพิ่นเข้าในอาณาจักรของพระองค์ความตายของยอแซคำแสนช่วยให้พวกเราระลึกถึงความอ่อนแอว่าตามได้ทรงทักพวกเราจนว่าได้ยอมรับความตายจนไม่กังเขนเพื่ออุทิศให้พวกเราไม้กางเขนที่พวกเราวางอยู่ต่อหน้าทิศศนี้ช่วยให้พวกเราระลึกถึงข้อนั้นขอให้ไม้กางเขนนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักของพระองค์ต่อยอแซคำแสนและต่อพวกเราทุกคนด้วยฟังยิงบอนโอสานุนาวิญญาณผู้ตายทำร้ายด้วยเถิดเราได้สมิญญาณทั้งหลายผู้หมายให้ได้สุขสำราญขอพระองค์ทรงสนใจ
นั่งยังก่อนอ้วนนะครับสุดตัวเอง มาดู ลงเนาะโซดามาแต่สาวบ่คนมากน้อยกันมาทางนี้เขาก็มีพิธีบริจาคตรงโคช่วยเหลือทำการละกันเวลาเนาะตามใจ พอจะบริจาคแล้วหรือเปล่าฮะเห็นนี่พอจดแล้ว เอาไปแล้วเนาะได้บริโนมาเปิดบริโนจะมีร้อยว่าป่าเป็นเราจะหามวยจีแล้วก็ตัวเนาต่อมาป่าตัวป่าบัวรุ่นนี้เนาะตัวสองตัวสี่ต่อมาป่าเลี้ยวเรือเรือมา เขาไปเบิ่งเด้อ ถ้า เกิดก็ไปบ่เดี๋ยวมันหลุดไปหดน้ำเทียมจะก็จะว่าเขาจะไปข่อยก็เมื่อแล้วเนี่ยแล้วก็สิเมื่อบ่อีพอเจ้าบริจาคอะไรหรือบ่นะตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิเกียมเอาศพลงเหือนเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็ยังเกียมยังจัดสถานที่เนาะคนก็หลายอยู่เนาะเห็นนั่นล่ะตำรวจตัวแข่งขันนอกจากนั้นแสนกี่พญาท้องกี่ อย่าเข้ายืนเนี่ยมาทำไมเจ๊ทางน้อยที่ป้าพรพ่อไปทางน้อยที่ป้าพรมันยังคือลูกหลานนี่แหละเนาะในการคนก็หลายอยู่เนาะพี่น้องในเมืองกับแขกในเมืองก็มาในการตามเมืองกี่นางแนบบุญนอมเนาะในการ1แสนกี่ต้นฟองต้นนางในการ1แสนกี่พญาคำบอลดงคำหลวงในการ1แสนกี่สาววิทย์บรรยาชูในการ1แสนกี่สันทางเขาจะนางบรรยาชูในนอในการ5บนกี่นางนาลีอุ่นใจนางนาลีอุ่นใจในการ500 บาทลุงมีเวียงนาลีใส่นาลีหน้าท้องละอันนาลีกระยาบอกมาเนี่ย3คนสบัวไปบอกกันเนาะนาลีอันปีนทองนาลีนาอุ่นใจในการ500 บาทอันปีนทองละนี่อุ่นใจลีน่าก็จะใส่รถไถไปเนาะอันแรกมือพานมาหุงแบบมักอันนี้มันหลกขันตาอย่างมาหุงกัดคนสิห่ำแล้วเนาะคุยในสัสิไปมันมีแต่ผู้ชายในดาต่อมาคืออาจารย์ดวงจันทร์สิงดวงคำหลวงอะไรเนาะลูกหลานนี่แหละอยู่ดวงคำหลวงในดา1แสนกี่เนาะขอบใจลูกหลานอะไรเด้อวันนี้เสียเมื่อไอ้รถเมื่อไม่ได้มาเกิดเมื่อศาสนาที่โดยของประชาชนเนาะว่าอีน่ะกันสาวน้ำถุ่มโถนำอยู่อยู่น้ำถุ่มและโถนำอยู่แต่มาแต่วัด
ยามันบ่อี ก็ขอให้เราไปรวยเนาะอย่าตีเนาะอย่าเจ็บจะจนเด้อเนาะ เออ สวยดีนะ เออขึ้นสวรรค์สันผาเด้อเนาะมีแต่อันนั้นบ่มีแต่ผู้ชายแล้วไปเนาะแต่นายเนาะไปพังเมื่อวานนี่ออกมาหน้ายังเห็นอยู่น้องหลังจากเขาเจ้าสูตรเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นศาสนาพุทธเนาะสูตรคนละแบบหลังจากเรียบร้อยแล้วซบไปแล้วเฮาก็สิเมื่อบ้านเฮาก็สิเข้าเมื่อเนาะก็สิบ่ได้อยู่ซอยเวียกต่อเฮาก็สิเข้าเมื่อซะก่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี